สำหรับมาร์คคือท้าทายทุกๆอย่างเลยครับแบบทุกบทบาทที่ได้รับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในซีรีส์บทบาทใน MV เพลงของมาร์คเองด้วยแล้วก็บทบาทแบบการขึ้นไปเพอร์ฟอร์มบนสเตจผมรู้สึกว่ามันมีความยากที่แตกต่างกันแบบแล้วก็มันจะมีสิ่งใหม่ๆที่แบบมาร์คยังไม่เคยแล้วมาร์คก็ได้ลองทำแล้วมาร์คก็ต้องแบบฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบทำให้มันออกมาดีที่สุดนั่นแหละครับก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับมาร์คมากๆก็มีครับผมแบบว่าเอ่อคือก่อนหน้านี้ผมคิดมันมีแบบผมคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบสามารถปล่อยผ่านแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆได้แบบว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วมันแบบผมปล่อยผ่านไม่ได้มันเป็นการแบบตกตะกอนสะสมข้างในตัวเองเรื่อยๆแล้วแบบพอมันสะสมมากขึ้นวันหนึ่งมันก็กลายแบบเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งตอนนี้ผมก็แบบเปลี่ยนแล้วแบบได้เรียนรู้มาจากที่แบบการทำการบ้านในการแสดงนี่แหละครับแบบว่าได้รู้จักตัวเองมากขึ้นทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็ถ้าถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเล็กน้อยก็จะไม่ปล่อยผ่านแล้วครับผมก็สำหรับมาร์ทมี3ข้อครับความเป็นธรรมชาติการทำการบ้านแล้วก็ความเข้าใจตัวละครซึ่งการทำการบ้านมาคิดว่าทุกคนได้รับบทบาทมาต้องทำอยู่แล้วแหละซึ่งการทำการบ้านก็คือแบบการทำความเข้าใจตัวละครนั่นแหละว่าแบบเขาเป็นคนยังไงแบบเวลาโกรธเขาประมาณไหนเวลาเศร้าเขาประมาณไหนแล้วก็ความเป็นธรรมชาติก็คือแบบเราไปทำงานเข้าซีนแล้วก็แบบเราพยายามเป็นแสดงให้มันดูธรรมชาติมากที่สุดโดยการที่เอาสิ่งที่เราแบบทำมาก็คือการทำการบ้านความเข้าใจตัวละครตรงนี้มาใช้แล้วก็เสริมความเป็นธรรมชาติในการที่แบบอยู่หน้ากล้องสำหรับ3อย่างเนี่ยผมคิดว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบทำให้มันดูจริงใจแล้วก็สื่อไปให้คนดูรับรู้ได้มากที่สุดถ้าเป็นมาจะสมมติถ้าวันนั้นมีไปเข้าซีนแบบเป็นซีนหนักๆหน่อยแบบเช่นดราม่าก็คือเรื่องมาก็จะพยายามแบบทำตัวเองให้โล่งๆแบบว่าคือการทำตัวเองให้โล่งๆมันคือหมายถึงว่าแบบเป็นการที่แบบเราสามารถเปิดรับเข้ามาซึ่งการทำตัวเองให้โล่งๆตั้งแต่หัววันนี้ก็คือแบบว่าเราพร้อมที่จะไปรับอารมณ์ของคู่ที่เราเล่นด้วยก็คือแบบรับอารมณ์ของเขามาแล้วเราก็สื่ออารมณ์ของเราไปตามบทตามไดอะล็อกครับก็คือนั่นแหละการทำให้ตัวเองโล่งๆแล้วก็ไปเล่นกับคู่ที่เราต้องเล่นครับก็สมมติว่าเราเข้าซีนหนักๆแล้วแบบพอมันคัดแล้วเราก็พอหน้ากล้องคัดแล้วเราก็ต้องมาคัดตัวเองด้วย sorry พอหน้ากล้องคัดแล้วเราก็ต้องมาคัดตัวเองด้วยก็คือการแบบดึงอารมณ์ดึงอารมณ์ในซีนนั้นออกไปให้หมดเพื่อที่เราจะไปเข้าในซีนใหม่ได้อย่างเช่นแบบว่าสมมติว่าซีนนี้เราดราม่าคัดเราก็ต้องคัดดราม่าออกให้หมดเพื่อที่จะไปซีนต่อไปสมมติซีนต่อไปคือแฮปปี้เราก็ต้องแบบว่าเพราะการคัดเอาสำหรับมาคือมันสำคัญมากๆมันเป็นการที่แบบว่ารีเซ็ตตัวเองใหม่เพราะว่าการถ่ายทำมันไม่ใช่แบบเป็นการแบบว่าเรียงแบบว่าแฮปปี้ดราม่าบางทีมันอาจจะมีแบบแฮปปี้สลับดราม่าสลับกันไปแบบนี้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นการคัดเอาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมาร์ทครับฟังเพลงดูหนังออกกำลังกายแล้วก็ช่วงนี้มีแบบไปนวดบ้างครับผมก็สำหรับใครที่คือผมรู้ว่าแบบคนทุกคนอยากหุ่นดีแต่ผมก็ขี้เกียจเหมือนกับทุกคนแต่ว่าแบบลองทำดูอาทิตย์แรกแบบให้มันแบบติดเป็นนิสัยผมว่าแบบมันช่วยได้เยอะมากๆจากใจคนขี้เกียจสำหรับมาร์ตตอนนี้มาร์ตมองถึงการพัฒนาตัวเองครับผมเพราะว่ามาคิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบว่าตัวเองจะไปเก่งได้แบบประมาณไหนแต่คิดว่าแบบก็อยากจะพัฒนาตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆอยากจะแบบทำผลงานที่แบบ
ของตัวเองให้มันออกมาดีให้มันสมกับแฟนๆที่เขาแบบว่ามอบกำลังใจให้เราอยากจะทำให้มันแบบออกมาดีแบบให้แฟนๆชื่นชอบส่วนก้าวข้ามมาคิดว่าแบบสมมติว่าถ้าผลงานมาออกมาแล้วแบบมีคำแบบมีแบบคอมเมนต์ที่แบบตำหนิเราอะไรเงี้ยผมว่าตอนนั้นแหละมันเป็นตอนที่แบบมาจะก้าวข้ามสิ่งที่เขาตำหนิมาแบบว่าก็พัฒนาตัวเองให้มันแบบว่าในสิ่งที่ผมทำได้ด้วยนะผมก็สิ่งที่ผมทำได้และเห็นว่ามันเหมาะสมผมก็ยินดีพร้อมที่จะปรับแล้วก็ทำครับสมาร์ทครับผมจะเลือกคำว่าสมาร์ทเพราะว่าตอนนี้มี3เพลงผมคิดว่า3เพลงนี้ในอัลบั้มมินิอัลบั้มนี้ผมคิดว่ามันคือมาจากตัวผมซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมมีโปรดิวเซอร์ชื่อว่าพี่เนแล้วผมก็คุยกับพี่เนก็คือแบบก็แตกออกมาเป็นแบบจากคำว่าสมาร์ทจะมียัมมี่คูลแล้วก็ลักชูรี่ครับผมใน3เพลงนี้คือมันแตกมาจากคำว่าสมาร์ทผมก็คิดว่าอัลบั้มมินิอัลบั้มนี้หลักๆก็คือถ้าให้นิยามในคำนี้ก็คือสมาร์ทแปะสมาร์ทตรงนี้ปังมาน่าจะยังไม่เคยบอกทุกคนคือมาชอบเขียนเพลงแต่ก็ไม่ได้เก่งหรอกก็มามีเขียนเพลงเองแบบเกือบจะ10เพลงแล้วแบบว่าเขียนมาเรื่อยๆเพื่อแล้วก็เขียนเพราะแบบว่าแบบมันมีช่วงเวลาแบบมันเป็นช่วงของชีวิตแบบว่าเกิดสิ่งนี้นะเหตุการณ์นี้เรารู้สึกว่ามันทัดใจเราก็เขียนมันออกมาใช่แต่ส่วนใหญ่ที่เขียนเพลงเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเพราะมันอยากจะทำเพลงเองโดยการที่แบบเขียนเพลงเองแล้วก็ร้องเองโปรดิวไม่น่าอาจจะต้องมีคนช่วยโปรดิวครับผมแต่อยากจะเขียนเพลงแล้วก็ร้องออกมาเองครับผมการเขียนเพลงหลักๆของมาร์ก็คือการพัฒนาตัวเองครับผมสำหรับมาร์แตกต่างกันมากๆเลยครับมาคิดว่าการเข้าห้องอัดมันคือการที่แบบว่ามันเป็นการไม่เห็นหน้าเนาะมันอัดห้องอัดแล้วมันจะได้ยินแค่เสียงก็คือเป็นการที่แบบเราใส่อารมณ์ไปในเพลงแล้วก็สัดส่วนเพลงเมโลดี้เพลงที่เราวางเอาไว้ซึ่งต้องทำมันออกมาให้มันคมแล้วก็สื่ออารมณ์ออกไปส่วนเพอร์ฟอร์มบนเวทีมันคือการที่เราแบบซ้อมเพอร์ฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแบบเต้นร้องเพลงอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกันเนาะร้องเพลงแล้วก็แบบว่าบล็อกกิ้งมันเป็นการที่แบบว่าเราเอาตัวเองณวันนั้นณตอนนั้นสิ่งที่เราซ้อมไปให้แฟนๆดูแบบว่ามันเป็นการแบบเฟสทูเฟสเนาะมันเป็นการแบบโชว์ก็สำหรับมาร์ทก็คิดว่ามันแตกต่างกันมากๆเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆคือห้องอัดสื่อสารโดยการผ่านเสียงส่วนเพอร์ฟอร์มสื่อสารโดยการแบบทั้งหมดของเราที่เราไปโชว์แฟนๆต่อหน้าครับก็รับรู้ถึงความคาดหวังแต่สำหรับผมจะมองว่าแบบว่ามันเป็นกำลังใจสิ่งที่เขาอยากเห็นแล้วก็สิ่งที่เขาอยากให้เราประสบความสำเร็จมากกว่าครับซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวแบบช่วยแบบเป็นแรงผลักดันให้ผมแบบตั้งใจทำงานอยากจะทำงานแบบว่าเยอะๆแบบว่าทั้งงานการแสดงทั้งการร้องเพลงแล้วก็แบบการถ่ายงานฟิลนี้ครับแบบอยากจะทำทั้งหมดเลยเพราะว่าผมก็อยากให้แฟนๆได้รู้จักในมุมที่แบบผมไม่เคยทำแบบรู้จักในมุมที่แบบแฟนๆไม่เคยเห็นผมก็อยากจะให้แฟนๆแบบเห็นผมในหลายๆมุมก็อยากจะแล้วก็แบบอยากจะทำให้มันออกมาดีมากที่สุดซึ่งผมก็อยากจะได้รับโอกาสหลายๆโอกาสมากยิ่งขึ้นต่อไปครับผมในแบบการที่แบบทั้งที่เคยทำแล้วกับไม่เคยทำก็อยากจะขอโอกาส ก็ถ้ามีโอกาสเข้ามาก็พร้อมจะน้อมรับแล้วก็จะทำมันให้เต็มที่ครับผมรับครับคิดว่ารับเพราะว่าไม่เคยที่เจอบทแบบนี้ซึ่งผมคิดว่ามันคือการท้าทายสำหรับตัวเองมากๆแล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยทำเนาะมันก็ต้องเป็นการท้าทายอยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าถ้าโอกาสเข้ามาผมก็อยากจะรับไว้
ในทุกๆโอกาสไม่อยากจะปล่อยผ่านครับอยากจะลองทำก่อนก็เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันก็เป็นสองพาร์ทเนาะแบบว่าถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆอันนี้คือมาร์ทคนเดียวกับมาร์ทที่อยู่กับเพื่อนมาร์ทคนเดียวคือมาร์ทอยู่ในที่สาธารณะแบบว่าอยู่คนเดียวแบบว่าก็เป็นตัวของมาร์ทนี่แหละแต่ว่าไม่สามารถทำตัวแบบดีด้าเหมือนที่อยู่บนเวทีได้ เพราะว่าเกรงใจแบบในพื้นที่สาธารณะเนาะแบบว่ากลัวจะไปรบกวนคนอื่นก็แบบมีความเกรงๆอยู่ส่วนบนเวทีเนี่ยมันเป็นฟีลแบบมาร์ทอยู่กับเพื่อนก็คือแบบว่ามันเป็นมันเหมือนกับว่าแบบมาร์ทอยู่บนเวทีแล้วทุกคนมาเจอมาร์ทแล้วทุกคนก็เหมือนกับเป็นแบบเพื่อนๆของมาร์ทมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแบบปลดปล่อยตัวตนของมาร์ทออกมาแบบว่าเฮฮาขี้เล่นแบบว่าตลกบ้าๆบอๆก็ประมาณนี้ครับผมนี่แหละน่าจะเป็นความแตกต่างคำว่าโดยรวมแล้วกันแบบว่าไม่ได้ดึงมาว่าแบบเห็นอันนี้อันเดียวเป็นแบบโดยรวมที่มาร์ทเห็นมาก็คือ keep going ทำต่อไปอยากจะเห็นผมในแบบหลายๆบทบาทอยากจะเห็นผมประสบความสำเร็จแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผมคิดว่าแบบมันเป็นแรงผลักดันที่ดีต่อตัวผมเลยครับก็เป็นคอมเมนต์แนวๆนี้ที่ผมเห็นมาซึ่งแบบว่าพอมาถึงจุดนี้นะวันนี้ผมรู้สึกอยากจะขอบคุณที่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็แบบซัพพอร์ตผมมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆครับผมมันช่วยเป็นแรงผลักดันให้ผมเยอะมากๆหวังว่าจะมีความสุขกับการทำงานแล้วก็เติบโตยิ่งกว่าตอนนี้แบบว่าเติบโตขึ้นไปยิ่งกว่าตอนนี้แล้วก็ขอให้แบบรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็แบบว่าได้ทำในสิ่งที่แบบตัวเองยังไม่เคยลองทำเช่นแบบตอนนี้ว่าอยากมีความคิดอยากจะสตรีมเกมขอให้ณตอนนั้นแบบว่าได้สตรีมแล้วก็หาตัวตนในบทบาทสตรีมเมอร์เจอแล้วก็มีความสุขกับมันแล้วก็ยังทำงานในสายงานนี้อยู่ในวงการบันเทิงทั้งนักร้องนักแสดงแล้วก็แบบยังมีความสุขเหมือนในทุกวันนี้ก็แล้วก็หวังว่าตัวเองใน5 ปีข้างหน้ายังจะพยายามให้มากกว่าตัวเองในตอนนี้ก็สู้ให้กับตัวเองใน5 ปีข้างหน้านะครับก็หวังว่าจะยังมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ